นี่นะคะชื่อชิรอนนะคะคือเป็นแมวที่ไม่มีเจ้าของนะคะคือชิรอนนี่คือแก่แล้วฟันเหลือ2 ซี่เองนะคะไม่มีฟันแล้วแก่มากไม่มีเจ้าของนะคะอันนี้เพิ่งตอนแรกๆเขามาจากที่ไหนไม่รู้อะแล้วเห็นซิลอนเราตั้งชื่อตอนแรกมันก็ชื่ออะไรไม่รู้อะเราตั้งชื่อว่าซิลอนนะคะไซซิลอนคือตอนมันมาแรกๆนะคะมันมันผอมมากเลยค่ะคือปากก็เละหมดเลยปากก็เละแล้วก็น้ำลายยืดนะคะคือนางเป็นแผลที่ปากนะคะไม่เขาไม่มีฟันเหลือ2 ซี่เพราะเขาแก่มากแล้วแล้วก็ผอมมากเลยตอนมาใหม่ๆนี่ผอมสุดๆเลยเราก็ลองเอาข้าวให้ดูพอเอาข้าวให้นะคะเขาก็กินแบบกินน้ำนี่โหเป็น10 นาทีนะคะคือเขาสงสัยไม่ได้กินข้าวอะค่ะเพราะเขาไม่มีเจ้าของแมวจากที่ไหนไม่รู้พอเราเลี้ยงข้าววันเดียวเขาก็มาเรื่อยๆจนถึงวันนี้เขามาอยู่กับเราแล้วก็เขามาอยู่กับเราสัก3 เดือนแล้วค่ะ3 เดือนกว่าๆแล้วนะคะก็ได้กินข้าวทุกวันนะคะตอนนี้แล้วมีพี่มุ้ยนะคะพี่ที่ทำงานนี่รักเขามากสงสารเขาแต่บางคนก็เกลียดเพราะเขาว่าซีลอนใส่ซีลอนสกปรกคือเขาเป็นแผลที่ปากอะเนาะอีกอย่างเขาก็แก่ด้วยนะอาบน้ำแล้วขนฟูเลยอันนี้คือพี่มุ้ยซื้อให้นะคะวันนั้นเอาไปให้หมอดูบอกว่าซีลอนเป็นอะไรตับโรคอะไรไม่รู้ค่ะเยอะแยะเลยเป็นหลายอย่างเลยโรคหลายอย่างเลยนี่นะคะคือซีลอนน้ำลายยืดตลอดเลยนะคะมีแผลที่ปากด้วยค่ะวันนั้นเอาไปให้คุณหมอดูก็หมอบอกว่าจะอยู่กับเราอีกไม่นานเดี๋ยวซีลอนก็จะจากไปนะคะวันนั้นไปโรงพยาบาลสัตว์ไปเติมน้ำเกลือนะคะพอกลับมาก็เริ่มกินข้าวเยอะอ้วนขึ้นพอจากนั้นสักเดือนกว่าเขาเริ่มผอมลงอีกแล้วค่ะคือตอนนี้ผอมมากนะคะที่เราเห็นหน้ามันนี่หน่อยลูกมองกล้องหน่อยมันก็นี่มานี่นี่จริงๆนางเป็นสีขนนี่คือสวยมากนะคะสวยมากแต่ว่านางผอมนางแก่มากแล้วยังงั้นนางเซ็กซี่ซิลอนนี่ทำไมเนาะไม่อยากมองกล้องเนาะคือนางเหงาค่ะซิลอนจะทำหน้าแบบนี้ตลอดนะคะทำหน้าแบบยังไงไม่รู้อ่ะมันก็ไม่สบายอะเนาะดูน้ำลายยืดไหลอยู่ชอบนั่งบนเนี่ยค่ะรองเท้าเนาะชอบนั่งใส่รองเท้าซิลอนคะรายงานตัวหน่อยเร็วลูกชื่อซิลอนค่ะเก๋แล้วค่ะเป็นป้าแล้วนะคะมานี่มองกล้องมานี่นี่หมอบอกว่าเป็นเอ็ดแมวมั้งคือนางจะอายค่ะเห็นไหมคะจะอายตลอดเลยถ้าเป็นคนก็จะเป็นโรคหวัดใหญ่เลยนะคะคือไม่หายจะเงียบลิ้นสงสารมากเลยเราก็จะซื้ออาหารมาให้เขาทุกวันนะคะแต่ทุกวันบางวันก็ไม่ได้ให้บางวันก็ไม่มีเงินเนาะส่วนมากจะเป็นพี่มวยค่ะรักเขาดูแลเขาอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนคอยอาบน้ำให้เช็ดตัวเช็ดหน้าเช็ดปากให้นะคะนี่นะคะน้ำลายยืดไม่สบา
คนอื่นจะแมวตัวอื่นจะร้องนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ร้องจะร้องจะร้องเวลาที่หิวนะคะ ถ้าไม่หิวก็ไม่ร้องถ้าหิวก็ร้องแล้วไม่ขู่ด้วยนะคะ เป็นคนเป็นแมวไม่ใช่คนเป็นแมวที่เงียบๆอะค่ะ ใครอยากมาแย่งกินเวลากำลังกินข้าวตัวอื่นไม่แย่งกินก็คือนางก็จะให้กินเลยค่ะ คือไม่ขู่ไม่กัดอะไรเลยใจดีมากเป็นคนก็คือใจดีมากเพราะนางแก่มากแล้วหิวกระหลิ่งงั้นก็ไปก่อนนะคะวันหน้ามาเจอกันใหม่นะคะชิลอนให้พี่